ชื่อยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับเป็นกีตาร์ราคาประหยัดค่อนข้างที่จะคุ้มนะฮะสวัสดีครับอยู่กับผมอังกูลจูนเอนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับกีตาร์ Mentreel รุ่น HB-8 DC BK นะฮะชื่อยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับก็กีตาร์ตัวนี้นะครับก็จะมาไซส์41 นิ้วนะครับผมก็เป็นทรง Red Knot Cutaway เนาะไม้หน้าเป็นท็อปไม้สีดำไม้สปูตนะครับผมแล้วก็ไม้ข้างไม้หลังนี่เป็นไม้มะฮอกกานีนะฮะเขาเป็นมะฮอกกานีเช่นเดียวกันข้อดีของกีตาร์ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับกีตาร์ตัวใหญ่เสียงดังนะฮะเสียงกังวานแล้วก็เสียงเบสที่ค่อนข้างที่จะแน่นนะฮะสำหรับสายเล่นฟิงเกอร์สไตล์หรือว่าสายฝึกเล่นโซโล่อะไรนะครับเป็นกีตาร์ราคาประหยัดที่ค่อนข้างที่จะคุ้มนะฮะแล้วก็ทำสีออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับเป็นสีด้านด้วยเนาะก็จะให้แรงสั่นสะเทือนที่ดีมากๆนะครับผมโอเคก็ลองไปฟังเสียงกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงไปโอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับทุกคนก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปประกอบการตัดสินใจซื้อนะครับผมสำหรับใครที่มีงบที่จำกัดเนาะก็ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีอยู่เหมือนกันนะครับผมราคานี้ก็ประหยัดด้วยโอเคครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเป็นกีตาร์ตัวอะไรนะครับสวัสดีครับ